สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนมาพอกันอีกแล้วนะคะใน2เมนูผ้าแจกเพื่อเก่าค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมากินตำทะเลค่ะแล้วก็ซิมีไข่เข่าน้ำเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไก่ทอดค่ะผักกับสลัดแก้วเพื่อเก่าค่ะพี่น้องมากค่ะโยลายยายห่างค่ะพี่น้องยาวเลยค่ะมาค่ะมากินแซ่บๆน้องกันพี่น้องหนวดมือก่อนเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องว่าสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะมากินแซ่บๆน้องกันค่ะกุ้งสดน้ำค่ะแซ่บมาพี่น้องขาดต้องเลยใช่ถอนหันไงขอบคุณเส้นเนื้อหนุ่มเพื่อเราพี่น้องแซ่บค่ะแบบพักน้อง
บันนี้กสิลาพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชม2 เมโลดผ้าแสบค่ะสวัสดีค่ะ